สวัสดีค่ะสำหรับกิจกรรม Sharing Alive ในวันนี้นะคะซึ่งเป็นพิธีมอบเครื่องออกกำลังกายให้กับสวนสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่คุณทัศนัยบูรณุประกรณ์รวมไปถึงท่านประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารตัวแทนประกันชีวิตบริษัท AIA คุณประกิติบุญเกียรติให้เกียรติในการร่วมงาน Sharing Alive ในวันนี้ค่ะซึ่งเริ่มต้นงานนะคะเราเริ่มต้นด้วยการลงทะเบียนรับเสื้อยืดจากบริษัท AIA มากถึง 1,200 ตัวเลยทีเดียวในคอนเซปต์ของงาน Sharing Alive ค่ะและเริ่มต้นของกิจกรรมในวันนี้เริ่มต้นด้วยการรำไทจี้ซี่กงรำมวยจีนและรำพัดค่ะและที่พิเศษสุดและไฮไลท์ของเราในวันนี้เป็นการแสดงการเปิดงานด้วยวิวแชร์ก็อตทาเลนต์ค่ะซึ่งถือได้ว่าเป็นแชมป์ประเทศไทยเลยทีเดียวและในลำดับต่อมานะคะคุณประกิติบุญเกียรติท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายตัวแทนประกันชีวิตบริษัท AIA ได้ให้เกียรติในการกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้รวมไปถึงท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่คุณทัศนัยบูรณุประกรณ์ให้เกียรติในการกล่าวขอบคุณสำหรับการจัดกิจกรรม Sharing Alive ค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะเรายังมีพิธีในการมอบอุปกรณ์เครื่องออกกำลังกายค่ะอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครเชียงใหม่ถึง11โรงเรียนด้วยกันและจิตของการเป็นผู้ให้ของคน AIA ค่ะยังมีการมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กผู้ด้อยโอกาสนะคะจำนวน58ทุนด้วยกันรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 116,000 บาททิ้งท้ายด้วยกิจกรรมในวันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันปลูกต้นไม้รวมไปถึงการเก็บกวาดขยะปรับปรุงภูมิทัศน์ที่ดีให้แก่สวนสาธารณะสวนบกหาดแห่งนี้ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะกิจกรรมภายในวันนี้ถือได้ว่าเป็นการร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกๆคนในจังหวัดเชียงใหม่รวมไปถึงตัวแทนเจ้าหน้าที่และประชาชนทั่วไปต้องขอบพระคุณค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้แล้วพบกันนะคะสำหรับ Sharing Alive ขอบคุณค่ะ